เมืองข้างๆเซี่ยงไฮ้ที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวฮิตเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างคุณยายนั่งอยู่ผมลองไปคุยดีกว่า这里有什么好玩这个房子就是旅游区了。都是旅游区是吧？为什么选择来海宁玩啊？海宁，我们是本省浪漫，风景好。ว่ากันว่าตรงอันนี้เป็นเมนเกตใช่ไหมที่เขาพูดเมื่อกี้เป็นเมนเกตแล้วก็ที่แบบว่ามีอายุหลายร้อยปีเลยถนนแบบฟิลนี้ผมโคตรชอบเลยชอบแบบบรรยากาศนี้ด้วยนะเพราะว่าคนมันน้อยไงสวัสดีครับอยู่กับช่อง Just ไปเที่ยวก็แค่ไปเที่ยวนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟหงเฉียวเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะก็วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกหนึ่งเมืองรองนะครับคอนเทนต์เมืองรองกลับมาอีกแล้วซึ่งจะเดินทางจากเซี่ยงไฮ้ไปประมาณ48นาทีนะครับปกติเวลาคนมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้เนี่ยถ้าเกิดไปเที่ยวเมืองใกล้ๆก็จะเป็นพวกซูโจวหางโจวใช่ไหมแต่วันนี้เราจะพาไปเมืองที่คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับชื่อว่าเมืองไข่หนิงนะวันนี้มาค่อนข้างเช้านะ8 โมงนะครับรถไฟความเร็วสูงจริงมีที่วางกระเป๋านะทุกคนสบายโอเคครับทุกคนเราถึงที่ไห่หนิงเวสต์สเตชันแล้วนะครับตอนนี้ผมถ่ายอยู่เนี่ยเป็นช่วงต้นไม่ใช่ช่วงกลางเดือนมกราคมนะอากาศกำลังดีเลยประมาณสัก9 ถึง 15 องศานะครับเซี่ยงไฮ้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมืองนี้มีอะไรให้เที่ยวบ้างคนก็ลงไม่ค่อยเยอะนะทุกคนก็ไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นเดี๋ยวขบวนนี้เขาจะไปต่อนะเขาจะไปสิ้นสุดที่สถานีอะไรนะจูโจสักอย่างก็ผมลืมบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยผมมากับซีทิปนะครับหรือว่าเฉียเฉิงคือเขาก็เชิญผมมาเที่ยวมา explore ไห่หนิงนะครับความตลกคือคนที่เชิญผมเนี่ยเขาไม่รู้ว่าผมพูดภาษาจีนได้ครับผมก็ส่งช่องผมให้เขาดูแล้วนะเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ได้เปิดดูหรือยังไงเขาถามผมในแชทว่าคุณสามารถพูดภาษาจีนแบบ daily life ได้หรือเปล่าเพราะว่าภาษาอังกฤษฉันน่ะการพูดภาษาอังกฤษฉันน่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลัวแบบว่าจะสื่อสารกันไม่ได้ผมก็แบบตอบไปว่าพูดได้นิดหน่อยไม่มีปัญหาหรอกอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง有车了没事โอเครถเรามาแล้วนะทุกคนโอ้สำหรับไห่หนิงเขาก็เป็นเมืองเล็กๆในมณฑลเจ้อเจียงครับมีประชากรอยู่ประมาณ1 ล้านคนเมืองนี้ถูกมองว่าเป็นเมืองทางเลือกครับเพราะว่าตั้งอยู่ใกล้กับเมืองใหญ่อย่างหางโจวและเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีค่าครองชีพสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดหลายคนจึงเลือกมาอาศัยอยู่ที่ไห่หนิงแล้วก็เดินทางไปทำงานในเมืองใหญ่ๆแทนครับฟิลเมืองก็จะเงียบกว่าค่าใช้จ่ายก็จะไม่แรงแต่ยังได้ความสะดวกครบทั้งการเดินทางและสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันครับตอนนี้ผมก็มารอทีมผู้สื่อข่าวออนไลน์ที่จุดนัดพบนะเขาบอกว่าอีก20 นาทีถึงเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศคือแบบเงียบสงบมากนะมีคุณยายนั่งอยู่ผมลองไปคุยดีกว่าไปถามข้อมูลดิ阿姨你好你好你是本地的吗不是本地的你是哪里的我是临平的临平临平是哪里的临平是中国哪个地方呢临平啊临平是浙江省吗临平就是浙江省临平这里过去就是临平就离这儿不远是吧是一个小县城我们那里是我们是临平区我们那里是杭州市你来这里旅游吗我不是旅游我是女儿家儿子家在这里家在这儿这里来是看什么你是哪里人啊泰国人泰国对泰国你像中文很好的嘛我在北京学习所以会讲中文这次来海宁就是体验一下没来过嘛你是泰国的到这里来对这里来拍照了对来拍视频拍照这里是旅游区啊
这里旅游区是吧？这里有什么好玩？啊，这个房子就是旅游区了。啊，都是旅游区是吧？有步行街，有那个什么古城是吧？哎，这里稍微是古城了。那个海宁最好玩的地方是在哪儿？元关，哎元关那是看潮水的地方。啊，看什么？潮水，潮水是什么意思？西南江潮水。潮水ที่ไหหนิงเนี่ยเขาจะมีแม่น้ำสายหนึ่งชื่อว่าเฉียนถังครับซึ่งเป็นแม่น้ำหลักของไหหนิงเนี่ยนะแต่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่แม่น้ำธรรมดานะครับทุกคนแม่น้ำเฉียนถังเนี่ยจะเกิดคลื่นยักษ์ปีละหลายครั้งครับน้ำทะเลจากมหาสมุทรเนี่ยจะซัดย้อนกลับเข้ามาในแม่น้ำจนกลายเป็นกำแพงน้ำสูงหลายเมตรวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสุดๆครับคนจีนจะเรียกสิ่งนี้กันว่าเฉาสวยครับและมันคือหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อลังการที่สุดของจีนใครเห็นครั้งแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าขนลุกครับเมื่อวานผมไปอยู่เซี่ยงไฮ้มาใช่ไหมครับซึ่งเซี่ยงไฮ้ก็อย่างที่รู้กันคนเยอะมากรถเยอะแต่พอมาเมืองนี้นะครับทุกคนดูเงียบมากเลยอ่ะอันนี้คือมันเหมือนเป็นถนนคนเดินนะดูดิเฮ้ยทำไมมันร้างได้ขนาดนี้เนี่ยร้านไม่ได้ปิดด้วยนะดูดิเหมือนร้านเขาไม่ได้ปิดนะแต่แบบเหมือนปิดกิจการไปเลยนะไม่ได้ปิดธรรมดาเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นพวกร้านค้าร้านขายเสื้อผ้านะครับปิดหมดแล้วนะครับไม่เปิดนะคนก็ไม่ค่อยมีตอนนี้วันพุธ14 มกราคม 10 โมงเช้านะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันนะครับ My name is Emily, and it's my honor to be your tour guide for this journey in Haining for people here. Yeah, and we will travel here in Haining about 3 days. Today we will explore this town. You can enjoy this journey and have your special experience here. Okay, now let's start. And the last one maybe. Okay, thank you. Okay, let's start. โอเคครับทุกคนเราก็เจอกับทีมเราแล้วนะก็จะมี KOL ทั้งหมด3คนนะมาจากยูเครนเป็นผู้หญิง1คนแล้วก็จาก UK นะครับเป็นคู่รักนะครับเดี๋ยวผมมาให้ทุกคนทำความรู้จักกับไหหนิงคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแผนที่คร่าวๆนะแม่น้ำสายหลักคือต้ายุ่นเขอนะทุกคนคือในอดีตสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการเดินเรือสินค้านะครับเนี่ยจากเมืองปักกิ่งนะครับกรุงปักกิ่งมาถึงตรงแถบนี้เลยเห็นไหมไล่มาเรื่อยๆถึงเมืองหางโจวเป็นแม่น้ำที่แบบว่าสามารถเดินเรือจากหางโจวไปถึงปักกิ่งแล้วปักกิ่งไปหางโจวได้เลยตามเส้นสีฟ้าๆนี้นะก็จะใช้เรือเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนั่งเรือจากหางโจวไปปักกิ่งในอดีตนะครับเป็นเรือแบบนี้นะสมัยก่อนคืออันนี้เป็นอารมณ์แบบพิพิธภัณฑ์นะทุกคนอ๋อเป็นเรือแบบนี้เลย so this is Star Yun He right Yeah. โอเคปกติผมไม่ค่อยชอบพิพิธภัณฑ์นะแต่ว่าถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์อารมณ์แบบนี้เหมือนให้เราบอกว่าได้ไปสัมผัสย้อนเวลาหาอดีตจริงๆนะที่ไม่ใช่แค่เดินดูเดินอ่านนะก็ชอบแบบนี้สนุกดีนี่เราก็จะเป็นนั่งบนเรือแล้วเขาก็จะเหมือนเป็นภาพ3 มิติให้เราแบบล่องตามแม่น้ำต้ายุ่นเหอไปอันนี้สะพานหงเฉียวสะพานเรนโบว์นะตอนนี้ก็มาอยู่ตรงย่านเมืองเก่านะใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ดูเงียบสงบมากนะครับผมคือแต่ก่อนมีคนอาศัยอยู่จริงๆนะแต่เดี๋ยวนี้คือเหมือนรัฐบาลเขาอยากจะรักษาไว้ตอนนี้ผมก็อยู่ในย่านเมืองเก่าฉางอานหรือว่าฉางอานกูเจิ้นนะครับซึ่งถนนสายนี้เนี่ยคือหัวใจสำคัญของฉางอานกูเจิ้นเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยคือที่ที่คนมาแบกของเดินค้าขายเปิดร้านเช้าก็จะมีคนมาขายของกลางวันก็เงียบเย็นๆคนในชุมชนก็จะออกมาเดินเล่นบ้านไม้ที่เห็นเนี่ยบางหลังเนี่ยอายุเป็น100 ปีเลยนะครับข้างล่างก็จะเป็นร้านค้าข้างบนก็จะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นรูปแบบเมืองเก่าของภาคใต้จีนแท้ๆที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยไม่ได้สร้างใหม่เพื่อการท่องเที่ยวนะแต่เป็นเมืองที่เขาอนุรักษ์ไว้และยังอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ครับคือหลายคนมาเที่ยวจีนเนี่ยก็จะเจอแต่คนเยอะใช่ไหมอาจจะไปแต่พวกเมืองปักกิ่งเซี่ยงไฮ้หรือว่าเมืองที่เป็นแลนด์มาร์กอย่างเงี้ยก็จะเจอแต่คนที่แบบเยอะมากคนมหาศาลต่อให้ไม่ใช่วันหยุดก็มีคนเยอะนะแต่ว่าเมืองนี้ก็เป็นฟิลประมาณนี้นะทุกคนฟิล slow life แล้วก็ไม่มีคนเพราะเมืองจีนภาพจำคือคนเยอะเนาะพอดูรถยนต์ก็มาวิ่งข้างในได้เลยนะตอนนี้ผมก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับซึ่งก็ยังอยู่ในเขตของเมืองโบราณนะอันนี้ให้ฟิลแบบว่าคล้ายๆเมืองซูโจวนะใครๆไปซูโจวมันจะมีถนนหนึ่งที่ชื่อถนนอะไรนะถังชานโรดนะฟิลเดียวกันเลย
แต่เวอร์ชันที่แบบว่าคนน้อยกว่านี่ตรงนี้ก็จะเป็นคลองเดี๋ยวพาเดินไปดูก็จะเป็นคลองต้ายุนเหอนะโอเคนี่คลองต้ายุนเหอไม่ใช่แม่น้ำนะผมลืมบอกว่าเป็นคลองขุดที่ยาวที่สุดในโลกนะครับเป็นคลองขุดตั้งแต่จากเมืองหังโจวมณฑลเจ้อเจียงผ่านเนี่ยไหหนิงไปจนถึงปักกิ่งนะเอาไว้แบบว่าขนส่งสินค้าต่างๆนะในสมัยโบราณเงียบดีแต่มันก็เงียบเกินไปเนาะไม่มีคนเลยเนี่ยพวกร้านพวกอะไรก็ไม่เปิดนะเนี่ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นร้านค้าขายอะไรสักอย่างนะครับผมอยากรู้จังว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยมีใครเคยมาที่ไหหนิงหรือเปล่าใครเคยมาก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะครับมันจะมีซอยแยกเข้าไปด้วยนะทุกคนผมว่าเหมาะมากสำหรับการมาถ่ายรูปเลยเนี่ยใครเป็นสายถ่ายรูปเนี่ยน่าจะชอบเลยถ่ายได้แทบทุกมุมเลยนะครับแล้วคนน้อยด้วยตรงนี้มีร้านตัดผมด้วยร้านตัดผมเล็กๆนะตามอยู่ในซอยนี้วิวสวยเหมือนกันไม่แพ้ที่ซูโจวเลยมันใหญ่อยู่นะมันไม่ได้เล็กๆนะทุกคนแล้วถ้าพูดถึงอาหารการกินเนี่ยที่นี่จะมีอาหารขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับชื่อว่าเยี่ยนเฉียวครับเป็นอาหารทะเลพื้นถิ่นที่นิยมกันมากที่นี่เยี่ยนเฉียวเนี่ยทำจากเนื้อสัตว์ทะเลสดๆเอามาสับให้ละเอียดแล้วนำไปปั้นเป็นก้อนจุดเด่นของเมนูนี้คือไม่ได้ใช้เครื่องปรุงเยอะครับเพราะเขาอยากให้ได้รสชาติแท้ๆของวัตถุดิบเวลาเอาไปปรุงเนี่ยเนื้อจะใสนุ่มแล้วก็เด้งฟิลลูกชิ้นปลาครับทุกคนเป็นเอกลักษณ์มากครับผมได้มาลองทำเลยนะไปดูซิว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าYou sound the skateboard to put on the ball first Like this? and then roll the ball. Yeah. like this Yes. okay Yeah. oh it's easy right? Yeah, put on the ball. okay Okay. Next the ball. alright okay you do it okay เสร็จแล้วเขาก็จะออกไปสตรีมประมาณ10 นาทีนะทุกคน谢谢โอเคเดี๋ยวให้ดูลักษณะก่อนดูดิเท็กเจอร์เขาก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยไอ้ตรงเกล็ดเนี่ยเขาแบบบอกว่าเป็นหนังหมูนะทุกคนข้างในเป็นเนื้อปลาก็ให้ฟิลแบบว่าลูกชิ้นปลานั่นแหละหอมนะคล้ายๆกับเต้าหู้อ่ะมันเป็นเด้งๆอ่ะอร่อยเฉยทุกคนครับตอนนี้เราก็มาโผล่อยู่ที่โลเคชั่นที่2นะครับผมเมื่อกี้ไปกินข้าวมาแล้วแหละก็กี่โมงแล้วตอนนี้บ่าย2นะเราอยู่ที่เหยียนกวานนะทุกคน And now we are at you can see the name is Yan Guan. Yan means the sword. Guan actually means the officer. That means in ancient time, actually here located an officer, and they are responsible for manage or control the sword here. Okay. Yeah. But in ancient time, the sword is very precious. Yeah. So the officer will manage the sword come from the sea water near here. Okay. Yeah. As I mentioned before, this place located in the meeting point of the sea and inland river. Yeah. So very close to sorry, the sea. what was the river again? East China Sea and Okay. Inland River. Okay. Yeah, that means this place is not only easy to get the salt from the sea, also it's an important point to transfer the salt to the inland land. Alright. Yeah, so it's very important. Okay. And here we have the office, especially to manage the salt. Okay, we can see it, right? Yes. Okay, thank you. You're welcome. เดี๋ยวเราจะไปลองถามนักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวที่นี่กันนะครับว่าเขามาจากเมืองไหนกันบ้างนะอยากรู้เหมือนกัน叔叔你是从中国哪里来的塘西，山西塘西，塘西是中国哪里塘西就是浙江省吗浙江省，哦在临平的北面。啊你是来旅游的吗有啊好你们那边的美食是什么枇杷、甘蔗、枇杷干啊甘蔗甘蔗枇杷啊好 Before we just try lunch. 哦 OK 你好您叫什么名字我叫周大哥，周大哥对，您是中国哪儿的中国杭州杭州哇余杭区您是来海宁干嘛来玩玩呀。为什么选择来海宁玩呢海宁，我们是本省浪漫，风景好，快乐。OK，浙江，因为我们浙江是不是 OK？
OK OK 吧 OK OK 吧 OK 就 OK 开心开心浙江人每一个就笑脸满面绝对是 OK OK 吧 OK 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 好谢谢ตอนนี้เราอยู่ในเมืองโบราณเหยียนกวานนะหรือเรียกง่ายๆคือเป็นเมืองเกลือเหยียนเนี่ยเพราะหลายคนคงจะพอทราบนะครับว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยถือกำเนิดขึ้นจากเกลือครับในอดีตเกลือก็คือทรัพยากรหลักของรัฐเหยียนกวานคือข้าราชการที่ดูแลกิจการเกลือครับเมืองนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการปกครองและการค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของชายฝั่งทะเลจีนตะวันออกครับเพราะว่าในสมัยอดีตเนี่ยนะครับเกลือเนี่ยคือทรัพยากรหลักนะที่แบบว่ารัฐเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะในการพวกค้าขายอะไรต่างๆนะครับนักท่องเที่ยวที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนจีนที่แบบอายุเยอะแล้วเนาะวัยเกษียณประมาณนี้คือตาเปล่าอ่ะสวยกว่าในกล้องนะผมพูดเลยแต่ก็อย่างว่ามันเงียบเหงาไปนิดนึงนะพวกร้านค้าก็จะปิดหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอันนี้ไกด์เรานะไกด์เราเอมิลี่in Paris แต่อันนี้ in China This place is a complete city so this is the city wall and this is one of the main city gatesดูดิอันนี้ TikToker จีนนะทุกคนเขามาซ้อมเต้นถ่ายคลิปลง TikTok ก็ดีนะผมชอบที่แบบว่าผู้สูงอายุชาวจีนเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมมีคอมมูนิตี้ของเขาอ่ะเนาะอยากล่องเรือเข้าไปมากเลยแต่ไม่รู้ว่าเขามีให้ล่องหรือเปล่าแต่ไม่น่านะเพราะว่าเขาปิดหมดแล้วตรงนั้นนะครับมันไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นนะย้ำอีกทีนะที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนมกราคมนะครับอากาศดีมากนะที่แถบเจี้ยเจียงเซี่ยงไฮ้นะครับฝนไม่ตกก็ดีแล้วอันนี้ก็เป็นป้อมที่เขาแบบว่าอนุรักษ์ไว้นะผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์อะไรนะแต่ผมชอบมากเลยการเที่ยวเมืองที่แบบไม่มีคนหรือว่าคนไม่ค่อยมาแบบนี้นะมันมีอะไรให้ดูเยอะแล้วก็ไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใครนะครับมีร้านดื่มน้ำชาร้านกาแฟเก๋ๆเยอะเลยนะครับนี่ร้านกาแฟอันนี้ก็เป็นติ่มซำโอ้ข้างในมันก็มีร้านอาหารอะไรเยอะมากๆเลยเนาะทุกคนดูดิมันเหมือนที่ไหนสักที่ของประเทศจีนที่ผมเคยไปนะแต่คิดไม่ออกอะแต่ที่นี่คือแบบโล่งมากๆเดินสะดวกใครมาเที่ยวจีนแล้วไม่ชอบเมืองคนเยอะๆไม่ชอบเบียดเสียดแนะนำมาเลยนะไห่หนิงอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองไม่ใช่หนึ่งในเมืองสิอาจจะเป็นเมืองเดียวอะไรบางที่เคยมาแล้วแบบเห็นคนน้อยขนาดนี้แม้แต่ตอนกลางวันนะครับแบบถนนโล่งไม่มีคนเลยอะแบบไม่มีคนแล้วก็ไม่มีรถเลยนะครับตามร้านค้าอย่างเงี้ยก็ไม่มีคนเดินมีแต่ผู้สูงอายุซึ่งส่วนใหญ่ผมคิดว่าคนวัยรุ่นต่างๆเงี้ยเขาไปทำงานที่แถบเซี่ยงไฮ้หมดแล้วเพราะว่าอยู่นี่มันห่างจากเซี่ยงไฮ้ไม่ถึง1ชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ที่หางโจวด้วยหางโจวก็จากนี้ไปก็ไม่ถึง1ชั่วโมงหรือว่า2ชั่วโมงนะครับก็เลยมีแต่คนสูงอายุอยู่นะเพลงนี้คุ้นๆมากเลยแต่นึกชื่อไม่ออกว่าเพลงอะไรใครนึกออกพิมพ์มาให้หน่อยนะครับใครฟังเพลงจีนบ่อยๆเป็นเพลงโบราณสักเพลงหนึ่งนะจากนั้นเราก็เดินเล่นอยู่ในเมืองนี้แบบชิลๆอยู่สักพักนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองที่เงียบสงบจริงๆครับมองไปทางไหนเนี่ยก็สบายตานะคนไม่เยอะแล้วก็แวะไปทั้งวัดแล้วก็อีกหลายที่แถวนี้ครับมีทั้งมุมเก่าๆมุมสงบถือว่าเป็นเมืองเล็กๆที่มีอะไรให้เดินดูให้ชมเยอะกว่าที่คิดเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6:20 นะครับเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวกันมาตอนนี้เรายังอยู่ในเขตของเมืองเก่าเหยียนกวานอยู่นะครับซึ่งก็ให้มาดูบรรยากาศตอนกลางคืนตรงคลองตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีเปิดไฟแสงสีสวยงามนะครับผมเป็นปลานะซึ่งเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันแรกที่ไห่หนิงนะเดี๋ยวต้องรอดูวันถัดๆไปว่ามันจะมีอะไรให้ explore ให้ค้นหาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะกลับโรงแรมไปทำงานต่อก่อนละบ๊ายบายสวัสดีเช้าวันศุกร์จากเมืองไห่หนิงมณฑลเจี้ยเจียงประเทศจีนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:15 นาทีนะครับผมก็อยู่ตรงเขาเรียกว่าเป็นย่านคอมเมอร์เชียลหรือว่าย่านพาณิชย์นะครับข
ของเมืองไห่หนิงนะซึ่งบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับตรงข้ามก็จะเป็นพวกเป็นตึกการค้าตึกพวกอะไรมีตึก TikTok ด้วยนะเอาไว้ไลฟ์ขายของคือปกติเวลาคนไห่หนิงเขามาทำงานหรือว่าพวกคนที่ทำงานอยู่ไห่หนิงเนี่ยก็จะมาอยู่ย่านตรงนี้นะครับคือตอนนี้มันเช้าเนาะห้างยังไม่เปิดนะอยู่ที่ไห่หนิงเนี่ยก็ยังใช้เป็นป้ายทะเบียนรถเจ้อเจียงนะทุกคนแบบว่าเขาอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงใช่ไหมทุกคนจะเห็นเป็นป้ายข้างหน้าเป็นข้างหน้าตัว A เป็นอักษรภาษาจีนย่อมาจากคำว่าเจ้อนะเจ้อคือเจ้อเจียงของมณฑลเจ้อเจียงนะครับป้ายสีเขียวคือเป็นรถไฟฟ้าสรุปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ห้างที่ขายแฟชั่นเกี่ยวกับหนังนะครับผมพวกเสื้อผ้าหนังรองเท้าหนังกระเป๋าหนังนะเพราะว่าที่เมืองไห่หนิงเนี่ยเขามีชื่อเสียงเรื่องหนังมากนะไม่ใช่หนังภาพยนตร์นะหนังแบบเอาที่หนังเสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเมืองไห่หนิงเนี่ยถือเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมหนังที่ใหญ่และก็มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีนครับที่นี่เป็นทั้งแหล่งผลิตและแหล่งค้าหนังครบวงจรตั้งแต่เสื้อหนังเสื้อขนสัตว์ไปจนถึงสินค้าแฟชั่นคุณภาพสูงอุตสาหกรรมหนังเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองไห่หนิงมาจนถึงปัจจุบันครับใครมีเวลาว่างหรือว่าชอบสนใจเกี่ยวกับแฟชั่นหนังเนี่ยก็มาเดินที่นี่กันได้นะครับใหญ่มากๆครับทุกคนหลายชั้นมากมีชั้น1ถึงชั้น4นะครับชั้นแรกก็จะเป็นพวกแบบว่าพวกกระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างนี้เนาะก็จะแบ่งตามโซนไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเข็มขัดหนังอันนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ400 บาทนะอะไรบ้างมีหมวกนะหมวกนี้ผมเห็นคนใส่เยอะมากเลยโดยเฉพาะแบบลุงอยู่จีนนะผู้สูงอายุอะไรเงี้ยชอบใส่หมวกหนังแบบนี้แหละมันกันหนาวด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นดีกว่าว่าเมืองนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะไปทุกคนครับตอนนี้ผมก็พาวาร์ปมายังสถานที่ที่2ของวันนี้แล้วก็เป็นวันที่2ของที่อยู่ไห่หนิงแล้วนะว่ากันว่าย่านนี้เป็นย่านการค้าเป็นย่านที่อยู่อาศัยเก่าของพ่อค้าแม่ค้าที่เมืองไห่หนิงในสมัยอดีตนะครับผมชื่อว่าหนานกวานเซียงเขาว่าทำเลตรงเมืองเก่าหนานกวานตรงนี้เนี่ยมันมีทำเลใกล้ๆกับแม่น้ำนะเป็นย่านการค้าของพ่อค้าแม่ค้าในอดีตทางแม่น้ำอะไรประมาณนี้พ่อค้าแม่ค้าก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะครับสมัยก่อนถนนก็ไม่ใช่แบบนี้แหละแน่นอนอันนี้เขาแบบว่าอนุรักษ์ไว้ปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะอยู่ใจกลางเมืองไห่หนิงเลยนี่แต่ว่าตอนนี้คือเป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับวันพฤหัส17 มกราคมโทษทีครับ16 มกราคมคนก็ไม่มีเลยนะนี่เป็นประมาณนี้อันนี้คือผมต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่พามาสำรวจว่าเมืองข้างๆเซี่ยงไฮ้ที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวฮิตเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอาจจะไม่ได้รีวิวการเดินทางแต่ส่วนใหญ่การเดินทางเขาก็นั่งรถเมล์กันหรือว่านั่งตีกันราคาก็ไม่ได้แพงนะครับแต่นี่ผมมากับทีมของซีทิปเฉเฉิงนะเขาก็เลยจะมีรถบัสพามาก็เลยไม่ได้รีวิวการเดินทางที่จีนเนี่ยมีหนังตะลุงเหมือนบ้านเราด้วยนะนี่ผมไม่เคยดูหนังตะลุงอยู่บ้านเรานะแต่ว่ารู้สึกว่ามันคล้ายกันนะที่เมืองไห่หนิงเขาจะมีการแสดงพื้นบ้านอยู่อย่างหนึ่งครับชื่อว่าผีหญิงชี่หรือหุ่นหนังเงาที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่แหละครับเป็นศิลปะการแสดงดั้งเดิมที่ใช้หุ่นหนังฉายเงาบนจอพร้อมดนตรีและก็การเล่าเรื่องแบบจีนโบราณซึ่งตอนที่ผมดูอยู่เนี่ยเป็นเรื่องตำนานไซอิ๋วที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีครับการแสดงแบบนี้เนี่ยมีความคล้ายกับหนังตะลุงของประเทศไทยบ้านเรานะที่ใช้หุ่นหนังแล้วก็แสงเงาเหมือนกันแต่ของจีนเนี่ยจะเน้นลวดลายหุ่นที่สีสันสดแล้วก็เล่าเรื่องตำนานของจีนครับส่วนของไทยเนี่ยก็จะเด่นเรื่องบทพูดแล้วก็มุกตลกใช่ไหมทั้ง2แบบเนี่ยต่างมีเสน่ห์แล้วก็สะท้อนรากวัฒนธรรมของแต่ละประเทศได้อย่างชัดเจนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าข้างหลังเนี่ยเขาบังคับกันยังไงนะอันนี้เป็นจอข้างหน้านะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าคืออะไรนะครับโอ้มีคนเล่นนี่ไงเขาก็จะเปิดเสียงเปิดเพลงเราก็จะมีคนมาคอยกำกับอยู่ด้านหลังนะเขาจะใช้เป็นไม้นะเป็นไม้ไม่ใช่แบบเป็นเชือกสลิงเหมือนบ้านเราเนาะเห็นไหมเรามาลองเล่นกันเขาอนุญาตให้เรามาเล่นเบื้องหลังเลยนะอันนี้คืออะไรนะตือป้วยไก่จำชื่อไม่ได้แล้วหมูอะ
นี่เขาก็จะเล่นอย่างนี้เขาจะเป็นไม้อย่างนี้นะถ้าของไทยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบเป็นเชือกสลิงเนาะแต่อันนี้เขาใช้เป็นไม้เนี่ยก็จะแบบนี้แหละแล้วหน้าจอตรงนั้นก็จะเปิดไฟเหมือนแบบเราดูหนังอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็มีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคนหมายถึงว่ามีตัวละครเยอะมากเนี่ยพวกเนี้ยซึ่งหนังพวกเนี้ยเขาทำมาจากหนังวัวหมดเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้มีโอกาสไประบายสีแบบระบายทีละจุดอย่างเงี้ยแบบนี้ระบายยากมากนะผมเป็นคนห่วยแตกเรื่องศิลปะมากมันก็จะมีแบบฉายแต่ละเรื่องไปนะเรื่องที่เราดูเมื่อกี้คือไซอิ๋วนะครับไซอิ๋วเนี่ยทุกคนไทยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นกันต่อไปดูว่าเมืองนี้มันจะมีอะไรเบาๆหรือเปล่านะครับไป叔叔麻烦问一下这个是什么街呢这个算是南关乡街。南光乡街对，你们到徐志摩那个故居去过了吗？什么徐志摩故居，没去过你是啊这里的我是泰国人啊？我是泰国人哦，徐志摩你知道吗？我不知道这个很有名气的。没有我们刚到你们是今天住在这里吧？我们聚在那个海宁酒店今天晚上？对哦，那个谈不现在还来得及，你到徐志摩故居很好玩的，还很好玩的是吧他名人啊，离这远吗这条路一直过去，走15分钟。15分钟对吧啊，这个很有名气的。哦徐志摩，什么西四摩徐新奇的徐，徐志摩。徐志摩บุคคลที่คุณลุงกำลังพูดถึงเนี่ยมีชื่อว่าฉีซื่อโหมซึ่งเป็นนักกวีคนสำคัญของวรรณกรรมจีนสมัยใหม่ครับซึ่งเมืองไหหนิงเนี่ยก็คือบ้านเกิดของฉีซื่อโหมครับและเมืองนี้ก็ยังคงเก็บร่องรอยชีวิตของฉีซื่อโหมไว้ผ่านบ้านเก่าฉีซื่อโหมหรือว่าฉีซื่อโหม former resident ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเดินชมกันได้นะก็จะมีการจัดแสดงผลงานต่างๆแนวคิดและชีวิตของนักกวีผู้นำบทกวีจีนก้าวสู่โลกสมัยใหม่ทำให้ไหหนิงเนี่ยเป็นเมืองแห่งต้นกำเนิดทางวรรณกรรมที่สำคัญของจีนอีกเมืองนึงครับทั้งบ่ายนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในย่านเมืองเก่าหนานกวานเซียงของเมืองไหหนิงครับในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยก็จะอยู่นอกกำแพงเมืองด้านทิศใต้นะแล้วก็เคยเป็นศูนย์กลางการค้าแล้วก็การใช้ชีวิตของผู้คนเต็มไปด้วยร้านค้าโรงน้ำชาแล้วก็บ้านเรือนแบบจีนดั้งเดิมครับปัจจุบันหนานกวานเซียงเนี่ยก็ยังได้รับการบูรณะและก็อนุรักษ์ไว้ทำให้เราเนี่ยยังสามารถสัมผัสบรรยากาศเมืองเก่าของจีนเห็นร่องรอยประวัติศาสตร์แล้วก็วิถีดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับแต่ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงเทศกาลไงคนเลยอาจจะน้อยนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะตอนนี้คือเป็นเวลาบ่าย3แล้วนะครับโทษทีครับบ่าย2 ครึ่งนะครับร้านค้าก็ขายของแบบว่าพื้นเมืองสิ่งปักทอต่างๆอากาศดีนะทุกคนนึกว่ามันจะหนาวกว่านี้ไงเพราะว่าตอนแรกผมดูอากาศคือวันก่อนหน้าที่ผมจะมาช่วงต้นมกราเนี่ยเซี่ยงไฮ้หิมะตกแล้วที่เมืองนี้ไหหนิงมันใกล้กับเมืองเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมผมก็เลยแบบเตรียมเสื้อแบบว่าเนี่ยหนาๆมาแบบนี้เลยนะครับแต่พอมาถึงกลับไม่ใช่อย่างนั้นนะตอนนี้อุณหภูมิ12 องศาอากาศดีมากชิลมากผมเลยใส่เสื้อข้างในบางๆแค่ตัวเดียวแล้วก็เสื้อกันหนาวเพราะว่าไม่มีเสื้อกันหนาวตัวที่บางกว่านี้แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะมันเหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากเลยอะแบบใครมาเที่ยวจีนแล้วไม่ชอบคนเยอะนะผมว่าไม่มีใครชอบคนเยอะหรอกถ่ายรูปแบบตรงถนนเนี้ยมันไม่ติดคนเลยนะหรือถ้าใครมาเที่ยวเมืองนี้ก็ไม่ติดคนเหมือนกันเพราะว่าคนน้อยซึ่งมันสามารถมาแบบว่า one day trip ได้เลยนะนั่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีตั้งแต่6 โมงเช้าดึกสุดก็น่าจะประมาณ5 ทุ่มนะครับมันจะมีรถแบบว่าวิ่งทุก6ไม่ใช่6ทุกชั่วโมงเลยตั้งแต่เช้าถึง5 ทุ่มมาแค่48 นาทีนะมาตอนเช้าอาจจะมาถึงสักประมาณ9 โมง 10 โมงแล้วกลับไปพักที่เซี่ยงไฮ้อีกสักประมาณ3-4 ทุ่มก็ได้หรือว่าใครจะมานอนพักมาใช้ชีวิต slow life ที่เมืองนี้ก็ยังได้เลยนี่สวยนะเห็นไหมทุกคนดูดิไม่มีให้ล่องเรือด้วยเนาะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเขตที่พักอาศัยนะครับนี่ถนนตรงนี้สวยมากทุกคนเนี่ยตรงซอยเนี้ยเขาประดับโคมไว้ข้างบนด้วยอะโคมแดงนะใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะสวยอะคนก็น้อยนะเดินสบายชิวๆนะครับเมื่อกี้คนจีนเดินผ่านไปผ่านมาก็พูดเหมือนกันนะว่าที่นี่สวยแล้วคนน้อย
นี่เห็นเปล่ามันจะมีร้านกาแฟร้านขนมน่ารักค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่แพ้กับเมืองใหญ่ๆนะแตกต่างก็คือคนน้อยกว่าเยอะเลยถนนแบบฟิลนี้ผมก็ชอบเลยชอบแบบบรรยากาศนี้ด้วยนะเพราะว่าคนมันน้อยไงเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ในประเทศจีนเนี่ยคนมันเยอะมากครับทั้งที่ซูโจวหรือว่าเมืองไหนก็ตามนะครับตรงนี้มันลงไปได้ด้วยนะโหอย่างชิลทุกคนฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีคนเลยนะครับชิลมากตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกร้านกาแฟร้านค้าร้านอาหารนะครับชิลดีนะทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะครับตอนนี้เราก็อยู่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในย่านใจกลางเมืองของไข่หนิงนะครับซึ่งผมก็อยู่ตรงกลางลานกว้างตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณฟิลแบบถนนคนเดินนะครับก็จะมีพวกห้างมีร้านกาแฟร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้งนะครับโซนนี้เนี่ยโซนที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นโซนแบบว่าสมัยใหม่แบบวัยรุ่นอะไรมาเดินแฮงเอาท์กันแล้วฝั่งขวาหลังตรงหัวเว่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกโซนย่านโอทาวย่านสมัยเก่านะครับถ้าทุกคนติดตามเกี่ยวกับข่าวสารหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ที่เรียนจบแล้วเนี่ยแม้จะมีภูมิลำเนาอยู่ตามนอกเมืองที่ไม่ใช่เมืองแลนด์มาร์คเมืองใหญ่ๆนะอย่างเช่นไหหนิงหรือว่าเมืองรองต่างๆเนี่ยเรียนจบเขาก็มักจะไม่ได้กลับมาทำงานที่บ้านไม่ได้กลับมาพัฒนาบ้านตัวเองกันใช่ไหมหลายๆเมืองในประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าอยากจะดึงดูดให้แบบเด็กรุ่นใหม่ที่เรียนจบเนี่ยกลับมาพัฒนาบ้านตัวเองหรือว่ามาอยู่บ้านตามภูมิลำเนาของตัวเองนะเขาก็จะมีการพัฒนาเมืองต่างๆนะแล้วก็ไม่อยากให้ลืมวัฒนธรรมเก่าๆเขาก็จะมีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมร่วมสมัยกับวัฒนธรรมโบราณที่มีมานะอย่างเช่นอันนี้เขาก็จะมีแบบว่าย่านช้อปปิ้งเป็นวัยรุ่นมาเดินแล้วก็ข้างหลังก็จะให้หวังว่าวัยรุ่นเนี่ยพอมาเดินแล้วเนี่ยก็จะมาศึกษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของเมืองตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้นะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเป็นเวทีที่เอาไว้จัดแสดงต่างๆเนี่ยเป็นเวทีงิ้วแหละเอาง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนตามต่างจังหวัดจีนเนี่ยช่วง1 ทุ่ม 2 ทุ่มก็ไม่มีคนแล้วนะเนี่ยมีแต่คุณแม่กับคุณลูกมาเตะบอลเล่นกันนะครับรอบๆเนี่ยก็จะเป็นตึกที่พักอาศัยหมดเลยเนาะเท่าที่ดูนะคร่าวๆนะเมืองนี้ก็โอเคนะทุกคนหมายถึงว่ามันมีตึกสูงมีห้างแล้วก็เจริญที่เห็นภาพที่แบบว่าเมืองที่ไม่มีคนมาเที่ยวเลยเนี่ยมันก็จริงๆแหละแต่ว่ามันอาจจะอยู่คนละโซนกันไงผมพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเมืองที่มีการผสมผสานระหว่างความโบราณแล้วก็ความทันสมัยเหมือนเขาพยายามกำลังจะสร้างเมืองเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นตามยุคตามสมัยนะก็คือจะปรับตัวอันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าโบราณหน่อยวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีพวกเทศกาลมีอะไรนะเนี่ยมีมาวางแผงขายของกินสตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้คนมาเดินเล่นกันผมว่าไม่แน่นะในอีกไม่กี่ปีเนี่ยเมืองนี้อาจจะแมสขึ้นมาก็ได้คนเขาก็มาเดินกันเล่นๆเนาะมันชิลอะทุกคนอากาศมันดีด้วยเนาะโอเคแล้วเจอกันนะก็เดี๋ยวน่าจะกลับโรงแรมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปเซี่ยงไฮ้ต่อแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย